บครับโอ้ยหมึกตัวเป็นๆเลยครับโอเคฮะเดี๋ยวเราลงมาตกหมึกกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเนาะถามน้องเขานิดนึงว่ามันต้องทำยังไงนะฮะโอเคครับผมก็ปล่อยเบ็ดที่เปิดตัวนี้เลย เปิดหน้าตรงนี้นะฮะปุ๊บแล้วก็ปล่อยอ๋อมันเป็นเหยื่อปลอมอยู่แล้วใช่ไหมฮะใช่พี่ก็ดีครับยกให้นะแล้วเราจะรู้ได้ไหมว่ามันกินละมันตึงเหรอมันตอนที่ยกอย่างเงี้ยมันจะดึงพี่จะรู้สึกว่ามีอะไรดึงแต่ว่าก็ยกบ่อยๆอย่างนี้เหรอใช่ครับยกแล้วก็ปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆคือไม่ต้องรีบครับยกแล้วก็ปล่อยสักแป๊บแล้วก็ยกใหม่โอเคครับโอเคเมื่อกี้ไปได้เทคนิคจากน้องเข้ามาแล้วคือต้องกระตุกให้มันแบบไม่นิ่งนะอย่าทำนิ่งพยายามแบบกระตุกตลอดเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ปล่อยแบบลึกนิดนึงก็จะดีโอเค
ได้แล้วได้ไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูฮะเหมือนมีคนจะได้นะครับน้องได้ไหมอะไรอ่ะไม่ใช่เฮ้ยอ้าวมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหยื่อเหรออ๋อนี่มันเป็นพี่คิดว่ามันเป็นเปลือกอันนี้มันเป็นเหยื่อนะน้องเขาปักใส่ไว้นะจริงๆแล้วพี่เขาว่าเอาปลาหมึกใส่ไว้แทนคุณนึกว่านะโอ้เธอปลาหมึกกันเลยแต่ว่ามันเป็นเหยื่อเราปลาหมึกใส่ไว้เนาะนี่มาได้มันก็เป็นปลาหมึกนั่นแหละแต่มันเป็นเหยื่อ
เราต้องโยกนะฮะแบบโยกอย่างเงี้ยเอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยครั้งแรกในชีวิตผมโอ้ยผมกลัวเป็นอะไรบอกพนักงานเลย เธอเห็นไหมคิดเห็นไหมมาที่กล้องท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ มันเป็นอะไรอ่ะ เอ้าเหรอ ได้ ท่านผู้ชมได้แล้วครับเห็นไหมฮะมันต้องแบบโยกตลอดเวลานะอุ๊บแล้วมันก็โดนเลยนะเมื่อกี้โดนไปเงี้ยงหนึ่งนะตรงเนี้ยเราจับเดี๋ยวกล้องมาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปให้พนักงานทำท่านผู้ชมฮะเคล็ดลับนิดนึงก็คือเมื่อกี้ผมตกได้ก็คือตัวนี้ฮะปล่อยสายลงมาสักประมาณ3 เมตรนะ3-4 เมตรนะประมาณ3-4 เมตรก็โยกอย่างเงี้ยแล้วก็โยกตามเพลงนะผมก็ทำเล่นไปนะครับแต่มันจะได้นะเนี่ยแล้วเราก็ปล่อยให้คันเบ็ดตรงนี้ฮะหัวเบ็ดเนี่ยมันจุ่มลงมาแบบสุดๆนะฮะให้ถึงน้ำก็ยิ่งดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยไปเต้นไปก็ได้โอ้เนี่ยประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตานิดนึงนะครับหน้าตาเป็นไงน้องเขาทำออกมาแล้วนะฮะปึ๊บท่านผู้ชมเอ้ยผมไม่อยากจะเสร็จเลยนะครับสำหรับปลาหมึกสดๆครั้งแรกในชีวิตที่แบบตกได้เพราะว่าปกติเราก็ไปกินอยู่ที่ตลาดนะซื้อมาก็ตัวแบบขาวๆขุ่นๆแล้วนะอันนี้ตัวใสกิ๊กเลยนะใสแบบมองทะลุปุโปร่งเลยนะครับใสมากไฟเราไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันใสมากเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูฮะตัวแบบใสแบบมองทะลุเลยนะฮะมันไม่เหมือนปลาหมึกที่เราไปซื้อในตลาดที่มันขาวนะเพราะเขาใส่คลอรีนสารกันบูดกันเน่านะผมถามชาวประมงเขาก็ไม่กินนะนี่ฮะดูฮะหนวดมันเป็นนึบอยู่เลยเมื่อกี้ดิ้นดื้อโคตรดีใจเลยนะครั้งแรกในชีวิตที่เราตกได้นะปลาหมึกเนาะโอเคฮะคลิปนี้ถือว่านี่เป็นไฮไลท์ที่ผมตั้งใจมาเลยนะแล้วก็สำเร็จด้วยก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะท่านผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะก็ผมก็ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงท่านผู้ชมเมื่อกี้มันลอยขึ้นมานะเป็นตัวอะไรนะน้องเขาเบ็ดเกี่ยวไม่ได้ลอยขึ้นแล้วตรงหน้าน้องเขาเนี่ยตอนที่ได้ผมก็ทำไปแล้วอยากจะเป็นตามสเต็ปเพลงหน่อย
น่าได้แล้วล่ะน่าตัวเดียวนี่แหละแล้วประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมสำหรับคลิปตกหมึกผมก็จะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปตรงนี้นะครับเรือแล้วก็ข้างๆเรือคันเบ็ดตรงนี้นะวันนี้ก็เราถือว่าได้โชคดีนะได้กินซาชิมิปลาหมึกสดๆเกลี้ยงเลยนะก็ถือว่าสมบูรณ์แบบกับทริปสำหรับทริปนี้คลิปตกหมึกผมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าผมตั้งใจมาแล้วก็ได้จริงๆนะฮะก็ถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะสำหรับคนที่จะได้ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับโชคดีทั้งปีและตลอดไปนะก็ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสารพันจันทร์มาไปทางใน YouTube แล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันนะครับสารพันจันทร์มาไปนะฮะหรือถ้าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเพลงนะครับฝากด้วยนะครับจานตองอุดรออฟฟิศนะครับทางช่อง YouTube นะฮะหรือว่าจะเป็นเพลงของไม่มีต่อมีต่อทาง Facebook แฟนเพจนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมขออนุญาตลาไปตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ